รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยโออิชิไอซ์เลมอนทีแมตสนุกหลุดกรอบความสดชื่น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการล้นฟีดครับฟีดช่วงนี้น้องมาร์ค ครับผม ฟีดของน้องมาร์คมีอะไรบ้าง ฟีดช่วงนี้ของผมเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโฆษณา เฮ้ยทำไมอ่ะ คือคุณเคยขับรถแบบไปตามแบบทางด่วนปะ ขับประจำนะขึ้นทางด่วน ใต้สะพาน เห็น จะมีเขาเรียกว่าโฆษณาตัวหนึ่งเป็นแดงๆใหญ่ๆเป็นป้ายใหญ่ๆเลย เม่ เฮ้ยเห็นหน่อย จะเป็นไอ้หนุ่มหน้าตีคนหนึ่ง ยืนเองไง จะทำท่านี้ กูรู้แล้ว คุ้น เจฟลาเตอร์ ๆไม่ใช่เจฟโอ้เบียดกับเจฟเลย ป้ายเบียดกับเจฟเลย ไอ้พาคินอะมาร์คไอ้เราเนี่ยแหละ อ่า น้องชายของพี่ คือจริงคือมันเป็น โอ้ยเฮ้ยแม่งโคตรขึ้นฟีด เอาจริงนะ เยอะมากคือเยอะแบบเยอะมากๆจริงคือผมผ่านทุกแยกแล้วผมก็เห็นตลอด เจ้ากูถามว่าแบบมันจะอยู่ทุกอันเลยเหรอวะเฮ้ยแต่ว่ามันดี จริงดีคือเอาจริงแล้วมีคนทักผมว่าใช่คนที่อยู่ตามแบบทางด่วนตามนี้ แต่คนนั้นไม่เคยดูผลงานผมเลย ไม่รู้จักว่าผมชื่ออะไร ไม่รู้ด้วย คือเอาจริงการยิงแอดแบบเนี้ยคือทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น เอาจริงป่ะเห็นอย่างนี้นะกูขับผ่านขึ้นทางด่วนนะกูเห็นปุ๊บหิวอยากกินหอยว่ะ อยากกินหอยโอ้โห วันนี้ผมเตรียมให้พี่ชายอยู่แล้ว ดิเทนโดมาเสิร์ฟเอง คือจะกินเปล่าๆเนี่ยมันก็กระไรอยู่ เฮ้ ผ ย มมีเครื่องเคียงเตรียมมาให้ ที่ผมหายไปนานๆเมื่อกี้ในห้องแต่งหน้า นี่ไปทำมาเอง อุ้ยเฮ้ยนี่มันฟิลแบบเกาหลีเหรอ เกาหลี บ้า คือนี่มันเป็น ไซโอ คือที่ต้องเป็นเกาหลีเนี่ยเพราะว่า เฮ้ยอันนี้คือของพี่เหรอเพราะฉันนี่ของพี่เหรอ ถูกต้องครับ เฮ้ ผม ย ให้แขกดีกว่าผม คัม เลย ซามิดาเฮ้ยนี่นอกจากอยู่ในรายการล้นฝิ่นเนี่ย เอาเด้ก่อน นี่ล้นกระป๋องด้วยเนี่ย ใช่ เป็นไงเยอะเลยโหบ้าไปแล้ว กินแบบเกาหลีแม่งนั่งอย่างเงี้ยแม่งผิดวัฒนธรรม ต้องยังไงใช่ ต้องเคาะ ต้องมี ตะกียบ เสียงอย่างนี้ อ่ะ บอกเลยนะครับ นี่คือปุ้มปุ้ยหอยลายซอสเผ็ดเกาหลีนะครับ อร่อยเผ็ดต้องลองคือมันแบบเผ็ดจัดจ้าน แต่ผมสำหรับผมนะ ไม่ได้เผ็ดจนคนกินเผ็ดไม่ได้กินไม่ได้อะเห็นปะคนไม่กินเผ็ดก็กินได้ แต่มันต้องกินเสร็จต้องมีคำร้องนะครับเพราะในโฆษณาผมร้องไว้ โอ๊ย ไม่ใช่มาซิโซโย เฮ้ยอร่อย ใช่เป็นฟีลแบบว้ากินเปล่าๆเนี่ยก็อร่อยหรือว่าจะไปกินคู่กับเมนูอื่นเนี่ยก็ยิ่งอร่อยเพิ่มความอร่อยให้กับมื้ออาหารเข้าไปอีกนี่ผมก็เลยแบบว่าเตรียมเขาเรียกคู่สีไหนๆก็เป็นแบบซอสเกาหลีแล้ว คืออันเนี้ยคือเป็นแบบเมนูแนะนำ ถูกต้อง คืออันเนี้ยคือกินแล้วอร่อยแน่ อร่อยแน่นอน บะหมี่เผ็ดเกาหลีนี่ ถูกต้ เข้า อง แน่นอน แน่นอน นะนี่โอ้ยโคตรดีมาชิโซโยมีปุ้มแล้วต้องมีอะไร ปุ้ย ปุ้ยมีปุ้ม มี ปุ้ย ปุ้ย มี มีปุ้ย มีปุ้ยต้องมี ปุ้ม มีปุ้มต้องมี ปุ้ย เอ้ย เพราะพวกเราคือคู่หู ปุ้มปุ้ย มาซิโซโยเดี๋ยวเราค่อยไปกินกันต่อขออีกคำหนึ่งก่อนที่แขกรับเชิญเราจะกลับบ้านไปก่อนตื่นกับพี่เป็นไงบ้างตรงนี้ เกี่ยวกับเส้นมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเปิดใหม่ เฮ้ย ชื่อ Hangry Beef Noodle เจ้าของเดียวแฮงกี้เบิร์ดอะไรนั่นปะ ไม่มี ไม่ใช่ เขาไม่ได้ยิงกันไม่ได้ยิงใส่บ้านไม่ได้ เป็นก๋วย อะไร เตี๋ยวแนวไหน ก๋วยเตี๋ยวเป็นเส้นหมี่ อืม เส้นหมี่คลุกแล้วเป็นเนื้อ จุดเด่นคือเนื้อเนี่ยเราใช้เป็นเนื้อไทยวากิว เฮ้ย ในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็เส้นเนี่ยคือเอางี้นะ คุณจะทิ้งแต่เมื่อวานอะเอางี้เมื่อเช้าสั่งตอน7 โมงตอนเย็นก็ยังอร่อยอยู่ เส้นนี่ไม่มีติ ต้ ด องแช่ แน่ เย็ น น อน ปะ ฮะ ต้องแช่เย็นปะถ้าติดข้ามคืน ไม่ต้อง จริงปะ กูทิ้งไว้แล้วในกลางแดด ก็คือกินได้ กินได้ ออเดอร์เลยดีกว่าตอนเนี้ยกระดิ่งกูอยู่ไหน ไม่ได้อยากให้ลองเอาจริงอยาก เปิ ให้ ด ลอง ใจเปิดใจลองดูสักครั้งหนึ่งไม่ชอบไม่ว่ากัน ไม่ชอบไม่ว่ากัน แต่อยกให้ลอง แต่อยากให้ลองรับรองถ้าไม่อร่อยนะ
เอาตีนมาเหยียบเลย เฮ้ย จริงๆเหยียบพื้นไว้ กดทนอยู่กับตัวเอง ไม่ต้องมาด่ากู อ่ะไปเจอแขกรับเชิญของเราดีกว่าแขกรอนานแล้วอ่ะอิ่มแล้ว อิ่มแล้วยังไงต่ออะ เจอแขกรับเชิญของเรา แขกรับเชิญวันนี้ยังไง คือแขกรับเชิญวันนี้คือเขาล้นฟีดมันสักพักนานมากแล้วจริงๆเราอยากได้เขามารายการของเรานานแล้ว เป็นโบรแมนซ์คู่แรกของตึกเรา ลองนึกคืออาจจะเยอะลองเดาเดี๋ยวพี่โทรมาดีกว่า เสร็จแล้วก็โทรมา แล้วไงเขาเป็นโบรแมนซ์ เป็นโบรแมนซ์คู่แรกของ GMTV ของเรา เรียกว่าไปไหนมาไหนเนี่ย คนก็ท่องอิมินาสกายนานี้ เฮ้ยก็อิมินาเฉยๆก็ได้ ถ้าพูดมาทั้งหมดอย่างนี้ บอกงี้ดีกว่าเรียกเขามาเลยดีกว่าอ่ะสกายแล้วนี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยทำเป็นหวัดดีมึงเจอกูตั้งแต่ข้างนอกแล้ว อ้าวโอ้โห ลองอ่ะเชิญนั่งเป็นไง เรารุ่นใหญ่อย่างนั้น อันนี้เขาเรียกว่าโตมาพร้อมๆกันครูซุง ใช่นี่ สยาม เดียว วิ กั ท น ย์ หมด รีวิวเนียน เอาจริงๆนี่คือ เออ เรื่องเดียวกันหมดไฮสคูลเฟรนมี่ ชื่อภาษาไทยคือ มิตรภาพข้ามศัตรู เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวตามธรรมเนียม ครับ แม่มาขอดูได้ไหมนะ อะไรอีกอะ ขอดูฟีดไอจีในมือถือได้ไหมนะ คือจริงคือเวลาอันนี้เป็นธรรมเนียมของคนมารายการเราคือเราจะเปิดแบบ explorer ในแบบแพลตฟอร์ม เปิด explore ไอ้หน้าค้นหาใช่ไหม ดูว่าสนใจอะไรอยู่ เช็คก่อนแล้วถ้ามีอะไรไม่ดี ยังไม่ต้องให้กล้องดู ให้กูดูก่อน โอเค ไม่ต้องให้กล้องดูได้ ไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะปกติ เป็นแขกที่กูปีนได้ไหม เวลาจะดูต้องรีสักนิดรีกัน มึงอย่านะ อย่าลบนะ เอ้ยแต่จริงๆ explore มันกด เดี๋ยวให้ not เข้าเลย interest ได้ไม่มีไร ข่าวสาร ข่าวสาร หมแมว บ้านเมืองแมวหมา หมา เขาไม่คลีนจังวะ clean อันนี้เป็นแพลตฟอร์มที่คุณเล่นเยอะที่สุดหรือเปล่า IG นะ IG เยอะสุด เฮ้ยมีคนเริ่มทำกังวลมีคน รี อัน เฟ นี้ ซรีเฟซทำไมวะ นี่ในฐานะ เป็นอะไร เพื่อนของผม ไม่ทำอะไรเลย ไม่ต้องกังวลสิ อันนี้จริงหรือเค้ก จริงๆผม คลีน เฮ้ยโหเขาม เกา วย หลี ว่ะ ว่ะเกาหลี มวยกับเกาหลีแฟชั่นอ่ะ แฟชั่น จีดาก้อนน่ะเกาหลีล้วน โอ้เกาหลีแบบหนักมาก แล้วก็มวย ดูมวยเหรอ ผมดูมวย ผมชอบดูมวย ดูแบบอยู่ซีดูอะไรอย่างงี้เหรอ ดูเป็นมวยโกงหรือมวยสากลหรือว่าดู หมดเลยพี่ดูหมดเลย มวยตับจ่าม วยไทย มวยตับจ่า ดูบ้าง ไอ้เหี้ยนี่ จับ มึงดูแสบสนิทเยอะไป เฮ้ย ขวาตายซ้ายรอแร่เข้านี่ก่อนดีกว่า ครับผม เมื่อกี้มาร์คเกิดไปแล้วว่าอิมินาสกาย สกาย อั นาน น นี้ นี้เริ่มจากไหนคำเนี้ย ใครเป็นคนคิด ใครเป็นคนคิด ขึ้มา แฟนคลับเลย ใครขับเป็นคนคิดขึ้นมา เนี่ยนี่คือนี้เลย มันเป็นมีมที่เขาเล่นกันใน X อ๋อคือทุกด้อมไม่ว่าจะเป็นแบบติ่งใครอยู่ก็แล้วแต่ ก็จะมาที่สกายนานี้หมด เป็นการรวมตัวโดยไม่ได้นัดหมาย แต่ว่าเจ๋งนะ คนคิดอะ เออ สกาย คนคิดเก่ง อิมินาสกายนานี้นี่โคตร มันแคชชี่นะแคชชี่จำอะ แล้วกลายเป็นชื่อด้อมไปเลยปะ ยังไม่มีเลยอะไม่มีชื่อ แต่คนก็จะมัก ก็ เรีย ค ก นคิดว่าใช่ โดยรวม เป็นศัพท์ที่คนพูดแล้วเก็ตว่าคือพวกเราสองคน อืมแต่คู่เนี้ยอยู่ในเทรนด์มันหนักมากนะเมื่อกี้ จากที่รีเสิร์ชมา คือยอดเทรนด์2คนเนี่ย X เนี่ยคือหลักล้าน หลักล้าน หลั เว ก ลา ล้าน ไปตาม ตลอด งานต่าง ง่ายๆ หลักล้านง่าย ๆ เลย ๆ แล้วก็เห็นว่าใน TikTok เนี่ย ยอดรวมอ่ะ 1,000 ล้าน เฮ้ย ยอดวิวอ่ะ จริงเหรอ มึงไม่รู้ใช่ไหม แล้ววิวรวมทั้งหมดอะเวลาคนดูคลิป 1,000 ล้านเวลาคนแท็กมาเนี่ย รวมกันแล้ว 1,000 ล้าน ซึ่งถือว่าน้อย เยอะ เยอะมาก1,000 ล้านเยอะมาก จะน้อยอะไรอีกอ่ะ อันนี้ พันล้าน ของอันถ้ามาร์คพาคินแบบเพียวๆผมเคยเข้าไปดู 1,200 1,200 ล้าน 1,200 คนเนี่ย ไม่จริง เวอร์ไปเวอร์ไป โหมาร์คปุ้มปุ้ยใครจะไปสู้ จริง ยิ่งหมอฟันกำลังมานะหมอฟันโอ้โห ๆ เอางี้ดีกว่า ย้อนกลันมาหน่อยคำว่า bromance ของทั้งสองคนนี้ยากว่า bromance ก่อนว่า bromance คืออะไร ผมว่ามันคือแบบความเฟรนชิพป่ะมิตร มิตร ภา ภา พ พ มิตรภาพ มั มันเป็นเพื่อนอ่ะ เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากเนี่ย ชกหมัดอะโบแมสละ ด้านนี้อ่ะ ผมว่ามันก็คือความแบบเป็นเพื่อนกัน ขำอะไรวะไม่ขำอะไรวะ หลุดไปเลยอะ โดนตัวไหนมาเนี่ย
ถูกไหมเนี่ย ชอบนั่งดูคุยกันเนี่ยดูเพลินดี เพลินเหรอนานี้มึงไม่ได้มาดู สัมภาษณ์ มึงมาพูดนะสัมภาษณ์ ไม่คือโบแมนสำหรับผมมันก็คือไอความแบบความเป็นเพื่อนกันแหละความแบบมันสนิทใจกันอะไรเงี้ยความแบบแบบเพื่อนสนิทกันเพื่อนที่แบบแบบสนิทกันแบบคุยกันได้ทุกเรื่องหรือว่าลุยแบบเพื่อนตายเพื่อนแบบ เพื่อนตายเพื่อน ใช่ ตาย ใช่ เพื่อนตาย ใช่ เขาบอกว่าคู่เนี้ยจริงๆแล้วไม่ได้มาด้วยความแบบจับแพะชนแกะมาชนง่ายๆอ่ะสกายเป็นคนจิ้มนานี้ตอนที่เลือกว่าจะต้องเล่นด้วยกันอ่ะสกายเป็นคนเลือกว่าต้องขอเล่นกันอะไรทำไมอ่ะ คือผมว่ามันไม่ถึงกับว่าผมเป็นคนเลือกเองทั้งหมด คือเหมือนเราเป็นคนรู้สึกว่าเคมีผมกับนานี้น่าจะเข้ากันได้ดีต้องเกริ่นก่อนตั้งแต่ผมเข้ามาเซ็นสัญญาที่ GMMTV ก็คือเข้าไปคุยกับพี่ถาแล้วพี่ถาเขาก็บอกว่าเนี่ยมีโปรเจกต์ High School Frenemy อยากให้เราเล่นรู้สึกว่าเข้ากับเราแล้วเขาก็วางมาว่ามีผมแล้วจะไปเล่นคู่กับใครที่รู้สึกว่าเคมีดีก็จะมีมา 3-4 คนแล้วเราเห็นช้อยส์เราก็รู้สึกว่าเราเคยเจอนานนี้เราเคยคุยกับมันแล้วก็รู้สึกว่าเคมีมันเข้ากันได้มันเป็นคนแบบจริงใจรู้สึกว่าทำงานด้วยแล้วมันน่าจะแบบไม่มีปัญหารู้สึกว่าไม่มีพิษมีภัยใช่ จริงไหมที่เราเป็นคนแบบไม่มีพิษไม่มีภัยหรือคนจริงใจตอบไม่ได้ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำไปมันคือแบบไหนคือมีพิษมีภัยแต่คือที่แน่ๆคือเราแบบเรารู้ว่าเราต้องทำงานหรือว่าเรารู้ว่าแบบเราต้องทำงานร่วมใครคือเราไม่เคยแบบหวังไม่ดีอะไรเงี้ยผมเป็นคนชอบให้ใจคนก่อนแบบเป็นคนแบบเปิดใจให้ใจคนอะไรเงี้ยถ้าเรารู้ว่าเราต้องร่วมงานกับใครอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าแบบเขาปิดกั้นเขาไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะเฟดตัวเองมาคือถ้าเป็นผมเมื่อก่อนอาจจะเสียใจรู้สึกว่าแบบแบบทำไมวะเราให้ใจใครไปทำไมเขาถึงแบบต้องทำนิสัยอย่างนี้ใส่เราอะไรเงี้ยแต่เราก็เลยแบบจริงๆคนเรานิสัยไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็แค่เข้าใจเขาในสิ่งที่เขาเป็นเราก็เป็นเราแค่นั้นเองเคยให้ใจใครบ้างครับคนที่เรารู้สึกว่าคนใกล้ตัวแล้วกันคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยแล้วเราแบบผมเป็นคนไว้ใจคนง่ายเคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่าให้ใจไปแล้วโดนหักหลังมีเยอะจริงป่ะไม่เคยเล่าเลยอันนี้ไม่เคยเล่าเป็นเรื่องแบบการหักหลังในเรื่องของคือผมเคยเรื่องของเงินอันนี้เอาเรื่องของเงินแล้วกันเคยแบบเชื่อใจก็เหมือนแบบเป็นพี่ชายคนหนึ่งก็เลยแบบรู้สึกแบบเราคอยช่วยเหลือเขาก็แบบเหมือนช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยก็แบบแบบไว้ใจมีอะไรเงี้ยสุดท้ายก็โดนหักหลังแบบโดนฮุบเงินไปหมดเลยใช่ราคาประมาณเท่าไหร่ที่โดนฮุบไปกี่หลักนะบอกได้ไหมกี่หลัก7มันคือหลักล้านถูกป่ะใช่มันคือเกือบ7ละอีกนิดเดียวใช่6ไปโหดนะโหดนะเว้ยเพราะฉะนั้นมันเหมือนการที่พอเราเคยโดนไปรอบนั้นแล้วมันกลายเป็นว่าปิดกั้นตัวเองประมาณนึงเพื่อเซฟตัวเองป่ะใช่มันก็เป็นผมมองว่ามันคือเป็นอีกบทเรียนเลยว่าแบบว่ะจริงๆคือการที่เราทำดีกับใครมันไม่ได้ผิดแต่มันคือการที่เราแค่แบบรู้สึกว่าเหมือนเอาเกราะป้องกันตัวเองให้มากขึ้นอะไรแค่แบบว่าก็ทำดีต่อไปอะไรที่มันดีแต่แค่แบบให้ระวังตัวเองมากขึ้นไม่แต่เนี่ยความแบบอินโนเซนต์ของเขาเนี่ยมันทำให้คนอื่นเอามาเทคประโยชน์ตรงเนี้ยใช่เป็นดาบสองคมนะแล้วภาพแรกตอนก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นด้วยกันย้อนกลับไปเป็นสกายที่เป็นสกายนาดาวกับนานี้ที่เป็นนานี้ F4 ก่อนที่เราจะมาเล่นคู่กันได้รู้จักกันมาก่อนปะคือผมต้องเคยเห็นสกายอยู่แล้วในแบบตามทีวีหรืออะไรต่างๆคือเราต้องเคยเห็นแบบคนนี้แล้วพอเราได้เข้ามาในวงการบันเทิงเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าในวงการบันเทิงมีคนชื่อสกายแล้วก็ผลงานเขาเป็นอะไรเพราะเขามีชื่อเสียงได้เคยดูไหมดูเขาเล่นดูเขาแต่ผมช่วงนั้นผมไม่ได้ดูแต่ว่ามันจะมีแบบมันก็เคยเห็นว่าแบบเขาจะมีความดังก็คือพละส้มๆแล้วก็จะเคยได้ยินแบบที่เป็นมีมแบบว่าอะไรเกี่ยวกับแบบอะไรชอบดิอะไรอย่างเงี้ยไหมอะไรสักอย่างนั่นแหละครับผมก็รู้จักสกายนะจุดนั้นแต่ว่าคราวนี้ผมก็ได้มาเห็นเรื่องที่เขาเล่นหนังครับภาพยนตร์เรื่องไหน OMG ป่ะแล้วผมก็ไปดูพอดีผมก็เลยรู้สึกแบบแบบคนนี้คือสกายเล่นหนังแบบเล่นแบบนี้มาแบบเล่นในคอมเมดี้ผมรู้สึกว่าเขามีประสบการณ์ในวงการบันเทิงเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นน้องใหม่แค่นั้นแล้วสกายจริงๆก็เคยเห็นปะเคยเห็นครับเห็นในฟีดนั่นแหละตั้งแต่ตอน F4 รู้สึกว่าเป็นคนที่ตึงที่สุดใน F4 เลยตึงที่สุดคือตึงในด้านไหนในลุคความแบบความแบดความผมยาวไอ้นี่คุยไม่ได้แน่นอนคุยไม่ได้ทำทรงแน่นอนทรงแอคชัวคือมาไอ้หนุ่มผมยาวมัดหัวไม่แล้วทำไมในการที่แบบว่าคุยไม่ได้แน่นอนแต่วันที่ต้องมาเลือกว่าจะให้ใครเล่นคู่ทำไมถึงเลือก
นั่น คือ เนี่ย ไอ้ระหว่างทางอ่ะเคยเจอกันที่อีเวนต์ครั้งหนึ่ง อ่า อันนี้คือเป็นแบบว่า first impression ที่เห็น แล้วเจอวันนั้นครับ เจอ เป็นไง เจอครั้งแรกแบบตัวเป็นๆอ่ะก็คือแบบติงต้องเหมือนเรานี่หว่า ก็แบบคุยเล่นอะไรได้ทุกอย่างเลย ก็คือเหมือนไม่ได้ตึงอย่างที่คิด ใช่ ตั้งแต่เรื่อง High School Academy มันมีกระแสขึ้นมาเนาะด้วยงานต่างๆ มันก็ให้เราได้ทำอะไรเยอะ การที่เป็นที่รู้จักเนี่ยมันให้อะไรกับเราบ้าง ก็ได้รู้จักคนมากขึ้นมั้งผมว่าพอเหมือนแบบเราเข้ามาในวงการใช่ปะผมรู้สึกว่ามันจะแบบเราสามารถ connect ไปจากแบบ1ไป2ไป3ไป4จนไปเป็น10เป็น100ได้อะ นันนี้อ่ะนันนี้อ่ะ คือผมไม่ค่อยคิดอะไรกับคนแล้วกันไม่คือเริ่มจากทุกคนคือศูนย์อะไรเงี้ยคือด้วยเนเจอร์ผมอ่ะมันเป็นคนหน้านิ่งๆอยู่แล้วทุกคนอาจจะมองว่าผมปิดหรือแบบยิงหรืออะไรต่างๆแต่จริงๆคือในหัวผมไม่ได้คิดเลยสมมุติว่าการที่อยู่ๆมีคนหนึงเดินเข้ามาเล่าแบบเมาส์คนหนึงเนี่ยผมไม่ได้แบบว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะคือผมก็แค่ไม่รู้ว่าเขาสิ่งที่เขาไปเจอเรื่องอะไรมาไม่ดีหรือเปล่าหรืออะไร จริงยังไง มันสมมติว่าคนเล่าอ่ะเราไม่รู้จริงๆเขาอาจจะเป็นคนดี แต่ผมว่าคนเราก็อาจจะมีมุมไม่ดีอยู่แล้วแหละอะไรเงี้ยแต่เขาอาจจะแบบไปเจอเรื่องไม่ดีมา เพื่อแบบอยู่ๆก็มาระบายกับเรา เพื่อให้เราระวังไอ้คน แต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้จริงๆคนนั้นน่ะก็อาจจะโดนใส่ไข่คือแบบผมเลยไม่อยากตัดสินใจว่าแบบคนนั้นดีไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลยแค่แบบว่าให้เราอ่ะไปเจอกับตัวเองแค่แบบเราใช้ชีวิตแล้วไปเจอตัวเองว่าแบบอ๋อเราได้เรียนรู้กับคนนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าการเจอ1 ครั้งมันยังไม่สามารถแบบโอ้โห100%เลยว่านี่แม่ง เข้าใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าผมเลยเริ่มจากศูนย์แล้วค่อยๆเป็น1 2 3 4แล้วอยู่ที่ว่าใครมันจะทำให้เป็นลบอ่าก ลับมาเรื่องนี้ดีกว่าหวย อ่า สองคนเนี้ยใบ้หวยบ่อยมาก เป็นการใบ้ที่ไม่ได้ออกมาจากปาก ตัวพวกเขา2 คนเนี้ยแต่ว่ามันอยู่ในทุกที่ที่พวกเขาไป แล้วเอางี้นะ มีใครเขาให้หวยรางวัลที่ 1 บ้างดีกว่า 18 ล้าน 18 ล้านด้วย คือป้ายทะเบียนของ มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ที่ใช้บนคอนเสิร์ต อันนี้คือที่ถ่ายในเรื่องด้วยมอไซค์เอเซน จริงป่ะ ใช่ ใช่ ใช่เหรอ ในเรื่องเลย แต่ แต่เอาจริงนะมัน4 ตัวมันก็ยังขาดอีก2 ตัวนะต้องบอกว่าเป็น 50-50 ระหว่างสกายนันนี้กับคนที่ซื้อจริง ๆ ด้ โคว ย ตรดวง ใช่ 18 ล้านที่ตั้งตัวกันใหม่เลยอ่ะ ตรงนี้มีตัวเลขอะไรป่าวะ ไม่มี ไอ้น่าคิด ไม่อยากพลาด ไม่อยากพลาด เออ แล้วไม่ได้มีแค่ครั้งเดียว มีอีกอีซูซูป่ะ นี่อ่ะทะเบียนรถได้อีก แล้วมี 8 แล้วมี 5 7 อีกเลขไม้ที่เขาถือเนี่ยเลข5กับเลข4ถูกไหม น่าจะใช่ตอน เล นั้ ข น 5กับเลข4ถือไม้เอาเป็น2 ตัวท้ายแบบตรงๆเลย เวอร์มากอ่ะ เราเคยคิดไหมว่ามันจะมีอะไรอย่างงี้หรือว่าเราเคยมีนิมิตเห็นตัวเลขหรือเคยถูก หรือมึงเคยถูกหวยอะไรอย่างงี้ไปเองบ้างปะ ไม่เคยเลยพี่ไม่เคย ไม่เคย เคยซื้อป่ะ เนี่ยไอหลังจากที่เกิดขึ้นเนี่ยไอเลขใหม่อ่ะโหวันนั้นดูไปเลย ซื้อ เลยเป็นไง ไม่ถูก ลองเลยอยากรู้เอาแม่งผิด เผื่อจะเข้ากูแล้วพี่อ่ะ เชี่ยกูให้ตั้งเยอะทำไมไม่เข้ากูบ้าง อันนี้อาจจะแบบ ไปซื้อด้วยเหรอ ไม่บอกกูเลย เป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้นี่ดวงผู้ให้ ให้กดสักเลขหนึงเลย เดี๋ยวเข้านี่ดีกว่าจุดเริ่มต้นของการเข้ามา แยกกันเป็น2 คนนะมันเข้ามาไม่เหมือนกันอันนี้ก่อนอันนี้เข้ามาตอนเข้ามาถึงค่ายนี่ก็คือเข้ามา F4 เลยมาถึง F4 เลยเป็นไงตอนนั้น ก็แคสมาเขาเป็น F4 เลยตอนนั้น เนี่ย ก็ ลุกตึง ก็เป็น1 โปรเจกต์ใหญ่แล้วกัน1 โปรเจกต์ใหญ่ที่เราไม่รู้การทำงานเกี่ยวกับกองถ่ายเลย เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเจอมันคือเรียกว่าใหญ่หรือยิ่งใหญ่หรือมันเล็กหรือมันอยู่ในสเกลไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ความตื่นเต้นเราไม่รู้ว่าไอ้โปรเจกต์ใหญ่ขนาดเนี้ยเราต้องตื่นเต้นขนาดไหนเข้าใจไหมครับมันก็เลยแบบกลายเป็นว่ามาทำงานด้วยความสนุกก่อน มันเริ่มเพราะว่าเราก็รู้จักแค่เพื่อนแค่แบบอีก3 คนน่ะแล้วก็แบบดันคุยกันแบบไปด้วยกันได้มันเลยสนิทมันเลยแบบกลายเป็นมากองสนุกเพราะว่าบทผมแล้วตอนนั้นอ่ะไม่ได้แบบมีความซีเรียสเยอะมากด้วย ก็เลยทำให้ไปกองแล้วมันไม่เครียดมันเลยสนุกก็เลยแบบกลายเป็นเหมือนผลงานแรกผมแบบ สบายๆไม่กดดัน สบายแล้วก็เล่น แล้วก็ไม่ได้กดดันตัวเองด้วยถูกไหม ใช่ไม่ได้กดดันตัวเอง แต่ว่าจุดเปลี่ยนก็คือจากคนธรรมดาแล้วกันที่เราแบบอยู่บ้านยังแบบเรียนมหาลัยอะไรอย่างที่แบบเรายังไม่แบบไม่ชัวร์ว่าอนาคตเราจะไปทางไหนทำงานอะไรยังไง สุดท้ายก็แบบถือว่าเป็นการเริ่มต้นทำงานที่แบบ 100% แล้วกันใช่เป็นโอกาสดีๆ เป็นหนึ่งโอกาสที่แบบคว้าไว้อะไรครับก็เลยแบบได้จุดเปลี่ยนจริงก็คือการได้เริ่มต้นทำงาน แต่ว่าพอเราได้ทำงานไปเรื่อยๆแบบจบโปรเจกต์ F4 เนี่ยแล้วเราไปเจอโปรเจกต์ที่มีความเครียดเข้ามาเริ่มอะไรมันเริ่มแบบ
เครียดละอะไรเงี้ยเริ่มแบบเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยการแสดงเราชอบจริงไหมเราไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าณตอนนั้นเราทำไปด้วยความสนุกทำไปด้วยความคาแรคเตอร์ MJ มันสนุกด้วยแต่พอคาแรคเตอร์มันเปลี่ยนแล้วการทำงานทุกอย่างบรรยากาศมันเปลี่ยนเริ่มทำงานใหม่ เริ่มเจอสิ่งใหม่ๆเริ่มแบบรู้ว่าข้างหลังเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบโอ้โหมันกลายเป็นแบบ และจุดที่เครียดเนี่ยเริ่มต้นจุดที่รู้สึกว่าการแสดงนี่เราชอบจริงๆไหมเนี่ยแล้วเราเคลียร์กับตรงนั้นมันยังไง มันต้องกลับมาทบทวนตัวเองคือมันเป็นเรื่องของผู้คนด้วย เพราะว่าพอเรามาทำงานตรงนี้เราได้ทำงานกับคน เพราะด้วยปกติพื้นฐานผมเป็นintrovert ถูกป่ะเราก็จะอยู่กับตัวเองเยอะ แต่พอเราได้มาเจอคนที่แบบหลากหลายอะไรเงี้ยแรกๆจะยังไม่ค่อยเข้าใจเพราะเราเป็นคนให้ใจคนก่อน อย่างที่ผมบอกพอเราให้ใจคนไปเงี้ยมันก็กลายเป็นแบบอ้าวคนนั้นแม่งทำร้ายเราอะหรือว่าคนนั้นแบบไม่แคร์เราเลยต่างๆนานาเลยทำให้เราเหมือนแบบนอยจนแบบดาวแบบกลับไปอยู่ตัวเองแบบผมอยู่ตอนนั้นผมเพิ่งมาอยู่กรุงเทพอะผมกลับคอนโดผมร้องไห้แล้วก็เลยได้มีโอกาสไปเจอครูปรับบุคลิกเขาก็สอนผมว่าแบบเนี่ยคนเราแบบมันนิสัยไม่เหมือนกัน เราจะไปแบบให้ทุกคนมาเป็นแบบที่เราหวังไม่ได้หลังจากนั้นก็เลยเข้าใจเลยว่าแบบว่ะก็เลยแบบถอยมาแล้วแบบก็มี3คนเนี่ยที่คอยแบบว่าเอ้ยมึงมาอยู่กูดีอย่างนี้แบบว่าตอนนั้นผมอยู่คนเดียวผมก็ยังไม่ค่อยกล้าอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเลยแบบกล้ามากขึ้นอะไรต่างๆแต่ตอนนั้นมันคือได้เรียนรู้แบบการทำงานกับคนได้รู้จักคนได้แบบเบื้องหลังแบบนั้นแบบนี้แบบเจอความกดดันเจอแบบสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาในชีวิตอะแต่ก็ได้เรียนรู้ว่าที่ครูเขาบอกก็คือ เราไปนั่งสนใจคน ใช่ไม่ได้หวังให้เขาจะเป็นแบบที่เราหวังไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น ใช่คือเราแค่ต้องเปลี่ยนตัวเอง เข้าใจการทำงานมากขึ้นแบบให้ตัวเองมันเหมือนแบบไปข้างหน้าเรื่อยๆอะพี่แค่นั้นเลยจริง สกายบ้างเอาสกายตอนเข้ามาบ้านนี้ก่อนดีกว่า วุ่นวายมากเลย คือเซ็นปุ๊บแล้วได้สิ่งที่ได้มาครั้งแรกคือ เอาติ้ง เอาติ้ง ผมจำได้ว่าวันนั้นผมเจอสกายอยู่บนรถทัวร์นั่งหลังสุดข้างบน แล้วก็เข้าไปคุยจริงๆแบบด้วยความแบบเด็กใหม่อ่ะแทบแบบตอนนั้นยังงงอยู่เลยว่าเฮ้ยสกายมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนยังไม่มีใครกล้าเข้าไปคุย ผมไปโชคดีที่แบบว่าเคยเรียนสวนกุหลาบรุ่นเดียว มา กัน ตื่นน้ำซะหน่อยตอนนั้น เออ สกายมาสกายมาตอนนั้นก็ทุกคนก็ตื่นเต้น ไม่มีใครกล้าไปคุยผมก็เข้าไปคุยกับสกายตอนนั้นจำได้ มันก็ยังงงๆอยู่เลยวันที่มันมา แล้วมันก็งงด้วยว่ามึงเข้าไปคุยกับมันทำไม ผมเคยเป็นเพื่อนที่สวนกุหลาบเรียนรุ่นเดียวกัน จำมันได้ไหม จำได้ดิ ก็เลยแบบว่า นักแบดตัวตึงของรุ่น อ่ะสกายเนี่ยรับซีรีส์มาเยอะมากฮอร์โมนไซส์บายไซส์ I Hate You My Ambulance แล้วก็ไฮสคูลจริงๆมีอีกเยอะป่ะ มีหนัง จริง ๆ มีหนัง 2 เรื่องมี OMG แล้วก็ มี OMG ลอตเตอรี่อีกเรื่องหนึ่งใน Netflix เยอะมาก ทั้งหมดที่เล่นมาบทไหนยากสุด ยากสุดเหรอโหจริง ๆ มันยากคนละแบบอะเพราะว่าคาแรคเตอร์แต่ละอันที่ได้รับมันมีความยากของมัน แต่ว่าผมว่าถ้าเอายากที่ ที่ สุ มั ด นเครียดกดดันสุดแล้วแบบให้ย้อนกลับไปกูไม่เอาแล้วเหนื่อย เอาเครียดทุกวิถีทางอะ My Ambulance จริงเหรอ จริง ทำไมอ่ะ คือมันเป็นซีรีส์ที่อันนั้นเป็นละครเลยแล้วแบบ 16 EP เหนื่อยมาก เหนื่อยมากแล้วด้วยความคาแรคเตอร์หมอ ต้องแบบว่า สั ไป บเสิร์ฟยา ใช่ ก สับแล้วก็เทคนิคร่างกายก็ต้องแข็งแรง เพราะว่าเวลาเล่นเรายกคนไข้จริงๆทุกอย่างอากาศโอ้โหคอมเมดี้ดราม่าด้วย คือแบบเราด้วยความพี่บอสผู้กำกับเขาเอาสุดคือแบบรีดเค้นศักยภาพที่มีทุกอนูรูขุมขนให้ออกมาให้ได้ไม่งั้นไม่ปล่อยผ่านก็ถือว่าถ้าให้เทียบก็คือเรื่องนี้ยากสุดใช่ในแง่ของความรวมนะรวมทั้งหมดครับเล่นมาหลายบทบาทมีอันไหนที่ยังไม่ได้เล่นแล้วอยากเล่นไหม ทั้งสองคน คลาสสิกเลยคำถาม ถ้าคลาสสิกนั้นตอบฉีกๆได้ไหม ได้ แล้วแต่จะตอบเลยก็ได้ ไม่เกี่ยวกับคาแรคเตอร์เลย อยากเล่นเลย อยากเล่นเป็นคนรวยกูอยากถ่ายในห้องแอร์บ้างนานนี้ ผมอยากเล่นแนวคอมเมดี้กันคอมเมดี้ไม่กับ ตอนนี้เล่นแล้ว กับฉีกกับว่าไปโรคจิตเลยถ้าอยากเล่นนะด้านการแสดงอยากแบบโรคจิตเลยมันก็แบบคอมเมดี้แบบหลุดๆเลยแต่ตอนนี้ก็เล่นมูเตเลิฟอะไรที่มันแตกต่างจากตัวเองมากๆเลยใช่ผมจะเลือกอะไรที่มันใหม่ๆแล้วตอนนี้ถ่ายมูเตเลิฟอยู่ใช่อันนั้นก็คอมเมดี้ป่ะคอมเมดี้ครับคอมเมดี้เดี๋ยวรอดูแต่จริงๆคาแรคเตอร์มันมีความคอมเมดี้ในตัวนะคาแรคเตอร์ของนานี้ครับมันเป็นตลกอีกแบบหนึ่ง ใช่ตลกอีกแบบหนึ่ง
ฉีกๆหน่อยฉีกๆหน่อย เข้าข้อต่อไปเขาบอกว่าแฟนคลับเนี่ยจะนิสัยเหมือนศิลปิน คุณสองคนว่าจริงไหมเอาแค่นี้ก่อน โหไม่รู้เลยอะอันเนี้ยยังไม่รู้อะ อาจจะเป็นเรื่องหน้าตาดีเหมือนศิลปินเนี่ยพอเป็นไปได้เพราะ อั แฟ น น นี้ ค ก็ ลับ ได้ เราหน้าตาดีทุกคน ของคุณไม่รู้คุณไม่เคยแบบมองแฟนคลับแล้วรู้สึกว่านิสัยมีหลาย ๆ อย่างที่คล้าย ๆ เราไหมมุมมองของเขาเวลาเขาคิดเวลาเขาพูดอะไรอย่าง มั เงี้ น ย ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเขาอาจจะแบบมีไลฟ์สไตล์เหมือนเราเขาอาจจะติดตามเราแล้วก็ชอบอย่างนี้หรือเปล่า เอาพูดง่ายๆสมมุติว่าเขายังไม่รู้ว่าเขาชอบพี่เฟยแต่อยู่ๆแบบเอาแม่งพี่เฟยไว้หนวดเท่อะไรเงี้ยแล้วแบบเขาอยากไว้ตามแปลว่าเขาชอบสไตล์นี้แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเห็นแบบผมหน้าหวานๆเงี้ยก็แบบโอ้แม่งไม่ชอบว่ะไปเจอพี่เฟยบอกพี่เฟยเท่เขาก็แบบแปลว่าเขาเลือกไลฟ์สไตล์ได้ว่าเขาชอบแบบเป็นไปได้ ก็เลยเหมือนเราแหละว่าเราจะชอบศิลปินสักหนึ่งคน ใช่ เราก็ค ใช่ งต้องเห็นว่ามีอะไรที่คล้าย ใกล้ กับรา เคียง ใกล้เคียง ใช่ อ่ะประสบการณ์กับแฟนคลับที่รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งชอบมากเลยโมเมนต์นี้จำไม่ลืมเลย มีอยู่ 2 แบบตอนฮอร์โมนอะแล้วผมไปโปรโมทนิทรรศสวนที่แบบโรงเรียนสุกุลา โรงเรียนอื่น เอาที่โรงเรียนอื่น โรงเรียนอื่น ตอนนั้นน่าจะโรงเรียนหญิงล้วนมั้ง อืม แล้วโปรโมทเสร็จนั่งรถตุกๆอะ อืม กลับไปที่โรงเรียน แล้วมีแก๊งผู้หญิงอะนั่งรถตุกๆตาม แล้วโบกให้จอดขอถ่ายรูปหน่อย ฮะ แล้วแบบสภาพแบบอยู่บนตุกๆกันแบบ เดี๋ยวนะขับตามมาแล้วมาปาดอย่างนี้เหรอ เอ๊ะเหมือนตอนนั้นผมมาอยู่บนแท็กซี่แล้วเขานั่งตุกๆตาม อ๋อ มาแบบจ้างตุกๆอะให้มาปาดแล้วจอดถ่ายให้หน่อย ก็ปาดหน้ามาแล้วเขาลงมาขอถ่ายรูปเลย ใช่ลงมาขอถ่ายรูปเลย แล้วมึงทำไงตอนนั้น ก็ให้ถ่าย ก็ยืนหน้าไปให้ถ่าย อ๋อแต่ไม่ได้ลง แต่ จากรถ ไม่ได้ ไป ไม่ได้ แต่ ล ก็ งไป แต่ก็โหดอยู่ แต่ นะ อันนี้โหดไป ขับรถา อันนี้แอบ อันตราย ไม่น่ารักนิดนึงเพราะว่ามันแบบอยู่บนรถแล้วแบบปาด ใช่ ไป ใช่ อะไรอย่าง ใช่ เงี้ย นันนี้อ่ะ ถ้าความแปลกที่สุดตั้งแต่เคยเจอมันก็แค่แบบแค่ตามแค่นั้นเองไม่เคยเจออะไรที่แบบหลุดโลก แล้วก็หรือแบบขับรถตามเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบก็แบบเคยแบบโอ้โหตามแบบครั้งนี้เคยลองบอกให้คนขับรถแบบ หลอกล่อ หลอกล่ออ่ะ ไปไหม ทำได้เก่ง จริงจนพี่รู้ไหมผมทำไง ทำไง ผมจอดข้างทางวิ่งเข้าซอย แล้วเขา วิ่งตาม เขาวิ่ง วิ่งตาม ไม่วิ่งตาม ลืมโทรศัพท์ ไอ้หนูโทรศัพท์ ปานก่อน คือเอาจริงๆผมไม่ได้โกรธไม่ได้เลย แต่ว่าคือบางอย่างมันก็อาจจะเกินไป คือถ้าตามแล้วแบบเจอทักทายปกติอะไรเงี้ยแต่คือถ้าสมมติทักทายกันเสร็จแล้วคือแบบจะไปด้วยให้ได้อะไรเงี้ยก็จะแบบโอ้ยแบบอาจจะไม่สะดวกขนาดนั้นอะไรอ่ะ เมื่อกี้ประทับใจเอาที่แบบอีกแบบหนึ่งคือคอมเมนต์ในโซเชียลว่าเช็คไหมโซเชียลเราเช็คกันไหม เช็คบ้าง แต่จริงๆผมเพิ่งมาเล่นโซเชียลหลังๆเองเอ้ยไม่ใช่หลังๆตอนเข้าวงการมาเนี่ยแหละ เพราะแต่ก่อนปกติเป็นคนไม่เล่นโซเชียล ไม่เล่นเลย นันนี้อ่ะ ผมก็เนี่ยมาเล่นเข้าวงการใช่ คือถ้าสมัยก่อนก็เป็นคนไม่ได้ติดโซเชียลมันเล่นไม่ได้อะไร ใช่ เมื่อกี้บอกว่าไม่ค่อยเล่นโซเชียลแต่หลังๆนี่ต้องเล่นแปลว่าหลังๆก็ต้องมีการรับฟีดแบ็กดูฟีดแบ็กในโซเชียลบ้างคือเจอคอมเมนต์ที่รู้สึกว่าไอ้แม่งทำร้ายจิตใจกูมากเลย น่าจะเจอแบบเรียกว่าได้ยินมาเรื่อยๆแล้วกัน อย่างที่ทุกคนเห็นว่าภาพลักษณ์ F4 คือเหมือนที่สกายตัดสินตอนแรกคือ ตึงเท่แอคตึงอะไรเงี้ยแล้วพอเราทุกคนเริ่มมารู้จักเราคนเริ่มมาเห็นแบบผมมีตุ๊กตาชอบสีชมพูหรืออะไรต่างๆที่แบบเห็นว่าความเป็นเรามันนุ่มนิ่มกับกลายแบบเอ้ยเราเฟกหรือเปล่ามันเลยรู้สึกแบบเราไม่โอเค เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเราอ่ะแล้วเรารู้สึกกระทบใจจังแบบเฮ้ยแบบทำไมถึงมาตัดสินเราแล้วอะไรแบบเนี้ยทั้งที่แบบไม่เคยเจอเลยนะแต่อยู่แบบว่าปุ๊บแล้วก็พูดกันไปทั่วเลยแบบโอ้ยมันต้องเฟกแน่ๆการแสดงนักแสดงหรืออะไรต่างๆพอเริ่มจะเป็นตัวเองปุ๊บแต่ว่าภาพที่เขาติดเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น คือจริงๆแบบมันเริ่มเป็นตัวเองมาสักพักแล้วแต่คนแบบไม่ได้สนใจพี่เข้าใจไหมคือคนเขาแบบไม่ได้รู้ว่าเราเป็นยังไงจริงๆอะไรเงี้ยพอนะจุดหนึ่งแบบกลายเป็นความเป็นตัวเองของผมมันกลายเป็นที่คนเริ่มพูดถึงมากขึ้นแล้วมันก็จะต้องมีแบบสองแง่แล้วแบบเอ้ยเมื่อก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยแต่ทั้งที่แบบเขาอาจจะเห็นเราแค่ภาพภายนอกหรือเห็นเราแค่แบบตามงานจะให้ตามงานผมไปเดินแบบงองแงกมันก็ไม่ได้พี่เข้าใจไหมเราก็ต้องเดินให้มันดูดีอ่ะพี่เข้าใจว่าเราก็ต้องทำงานนะตรงนั้นภาพลักษณ์ให้มันดูดีที่สุดจริงๆสำหรับผมใกล้ตัวนะนันนี้เป็นทุกอย่างที่ represent ออกไป คือผมว่าคนหนึ่งคนมันไม่ได้มีแค่คาแรคเตอร์เดียวใช่คนหลายๆคนจะเป็นแบบเดียวไม่ได้คนหนึ่งมันมีหลายคาแรคเตอร์อยู่แล้วคุณเจอคนสนิทคุณก็เป็นอีกคนหนึ่งคุณเจอคนไม่สนิทคุณก็เป็นอีกคนหนึ่งฉะนั้นมันมีหลายคาแรคเตอร์อยู่ที่ว่า
นานนี้จะเป็นแบบไหนให้คุณเห็นมากกว่า ใช่ อ่า เพราะอย่างมาร์กเนี่ยก็เป็นคนมีหลายคาแรคเตอร์ ใช่ ยังเป็นคนตลก โกรธโมโหง่ายโหอารมณ์ดีสุดๆเศร้าร วมๆของกูบ้า นักแสดงทำได้หมด ไม่จริงๆคนเราไม่มีใครผมก็ไม่ได้ในชีวิตจริงผมก็คงไม่ได้เป็นคนแบบเนี้ยผมก็เงียบๆถ้าไม่คุยกับใครเลย ใช่ อย่างที่ ใช่ สกายบอกตอนเรียนผมไม่เอาใครเลย ใช่ ทุกวันนี้ในพาร์ทที่ไม่ได้ทำงาน ผมก็ไม่เอาใครเหมือนกันผมก็ปีกแค่อยู่ของผมคนเดียว จริง ฉะนั้นมันคนเราอ่ะให้จำไว้ว่าไม่มีใครได้เฟกหรอก ครับ แต่มันแค่มีหลายคาแรคเตอร์ ครับ เท่านั้นเอง อ่ะสกาย ไม่ค่อยมีกระทบจิตใจ แต่จะมีอันที่จำได้แม่นว่าแบบเอ๊ะกูทำผิดอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ เขาสาบส่งมึงเหรอหรือไง ประมาณอะไรอย่างนั้น แต่ไม่ได้ถึงครับ ขอคร่าวๆได้ไหม คือเหมือนตอนนั้นเป็นช่วงแรกที่เข้ามาในวงการ แล้วก็แบบเพิ่งเล่นฮอร์โมน แล้วก็มาเล่น I Hate You I Love You ซึ่งแบบว่าเป็นแบบช่วงที่แบบเรายังหาแพชชั่นในการแสดงไม่เจอเลย ยังไม่เจอ แบบมีแต่ความพยายามแต่ไม่มีแบบ motivation ว่าแบบ อ่าฮะ อยากทำไปเพื่ออะไร ยังแบบเป็นช่วงที่ยังเป็นนักแสดงที่ไม่ได้เก่งมาก แบบมีเล่นไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วก็จะเจอคอมเมนต์ในเน็ต ด่า แบ เรา บติด ด่า มา การ ใน แสดงเรา ใช่แฮชแท็กในซีรีส์นะว่าแบบโหเล่นไม่ดีอย่างเงี้ยเป็นกูไม่กล้าไปเดินมอนะ เดี๋ยวจะตบให้หัวคว่ำเลย เฮ้ยขู่เหรอเป็น เอ ขู่ อ เราเล่นไม่ดี แต่มันจะมาตบเรา กูแบบกูอะไรนะ เดี๋ยวนะ กูเล่นไม่ดีแล้ว กูไปทำอะไรให้มึงเหรอ ถ้าไม่ดีก็ติเพื่อก่อ แต่นี่ติเพื่อทำร้ายร่างกายคืออะไรแต่จริงๆแบบเรื่องการแสดงเงี้ยแบบเราเทคคอมเมนต์แบบว่าทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าก็ต้องแบบเลือกนิดนึงอะคอมเมนต์อันไหนที่มันติเพื่อก่อหรือคอมเมนต์อันไหนที่มันติเพื่อทำลาย ใช่ รู้สึกอะไรอยู่ตอนนี้โหเมื่อกี้อินมาก อะไรเพื่อน คิดตามคิดตาม เมื่อกี้ หรือ ไอ้เรื่องนี้อยู่เงี้ย เป่าลมอยู่เป่าลม ไม่เห็นด้วยไงฟังแล้วเห็นด้วย อยากรู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยอยู่กันมา น่าจะปีกว่า ปีกว่า ที่ทำงานกันมาด้วยกัน ปีกว่า 2 ปี จุดเหมือนของทั้งสองคนที่รู้สึกว่าทั้งสองคนมีอะไรเหมือนกันนะคืออะไร ความรู้สึกผมเลยคือชอบไปเที่ยวไม่ถึงว่าเที่ยวหมายถึงว่าเที่ยวแบบ คือมันไม่ได้เที่ยวไลฟ์สไตล์ตรงกันอะแบบว่าแต่คือผมรู้สึกว่าถ้าภาพรวมคือตีคำว่าธรรมชาติแล้วกันสมมุติว่าสกายชอบทะเลหรือภูเขาแต่มันคือจะไปทางใดทางหนึ่งที่แบบมันไปด้วยกันได้ ชอบกินแต่อาจจะไม่ได้ชอบกินเหมือนกันแต่มันคือกินเหมือนกันอ่ะมันคือไปด้วยกันได้เก่ง พี่เข้าใจไหม กินเข้าใจคือไม่ได้กินอาหารประเภทเดียวกันแต่กินน่ะชอบกินน่ะ แต่มันเลยไปด้วยกันได้ สมมติสกายไม่กินสเต็กเลย แล้วผมจะ กู กิน เข้าใจแล้วนะกูเข้าใจแล้ว ก็แค่ชอบกินน่ะ แค่ชอบกินชอบกินเหมือนกัน แล้วสไตล์แต่งตัวก็ต่างกัน ฮะมึงเข้าต่างเลย กูถามว่าเหมือนกันตรงไหนมึงชอบแต่งตัวเหมือนกัน อันเนี้ยยังไม่ถามไอ้ต่างเดี๋ยวไว้ก่อนเอาเหมือนก่อน ชอบกินเหมือนกัน ชอบเที่ยวเหมือนกัน ใช่ ชอบแต่งตัวเหมือนกัน แต่มันแค่มันคนละแบบกันเลย แค่คนละสไตล์ ใช่ แต่ชอบ ชอบทุกอย่างเหมือนกัน แต่ว่าไทป์ของการชอบมันแตกต่างกัน คือโตมาคนละแบบ แม่งติดว่ะต่างให้สกายพูดจุดต่าง จุดต่างเหรอ นิสัย ผมให้สกายพูดมันก็พูดอีก แล้วกายพูด เปิดก๊อกแล้วแม่งพูดไม่หยุดเลยเว้ย มันเริ่มสบายตัวแล้ว ปกติเวลาไลฟ์นี่ผมพูดเยอะมันพูดน้อย วันนี้ไม่ วันนี้พูดแรง ตอนแรก เหมือนพูดเลย เข้ามารายการเหมือนมันกำลังหยั่งเชิงอยู่ว่ารายการจะไปทิศทางไหนว่ารายการดีฟทอล์กหรือยังไงวะพอเริ่มสบายตัวเริ่มพูดเยอะอะไรความต่าง ความต่าง ผมว่านันนี้เป็นคนคิดเยอะกว่าผม เป็นคนแบบว่าเซนซิทีฟในเรื่องของอารมณ์มากกว่าผมผ มึงเป็นคนสู้คนกว่า แบบเป็นคนแบบผ่านได้ง่ายกว่า เออ แบบไม่ค่อยเทคอะไรที่มันแบบว่าอิโมชัน a ลไม่ได้เซนซิทีฟ ปล่อยผ่าน ง่าย ได้ง่ายกว่าแข็ง ใช่ แรงกว่า ใช่ใช่ เป็นอินโทรเวิร์ดทั้งคู่อะกูรู้แค่นี้ ที่เหมือนกันอีกอย่าง ที่เหมือนกันอะเป็นอินโทรเวิร์ดทั้งคู่ แต่ผมว่าจริงๆ ตอนหลังอ่ะมันมีความแบบอินโทรเวิร์ดที่สามารถเป็นเอ็กโทรเวิร์ดได้ในบางครั้ง ใช่ใช่ อยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วอะว่างๆของพวกมึงสองคนถ้าไม่ทำงาน งานอดิเรกจริง ๆ สิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆคืออะไรวะ จริงๆ ผมอยากได้ไลฟ์สไตล์แบบพี่เฟยอยากแบบไปแบบเอ็กซ์ตรีมแอดเวนเจอร์แต่แค่อาจจะต่างกันตรงที่พี่ไปกับเพื่อนผมอาจจะไปคนเดียวรู้สึกแบบอยาก อยากไปทางนั้น ใช่ นันนี้อะapart from นันนี้ที่เป็นนันนี้ GMMTV ผมชอบหาอะไรให้ตัวเองผ่อนคลายแล้วกันดูตลกไปเที่ยวดูธรรมชาติ
อยู่กับตัวเอง ไปเที่ยวดูธรรมชาติเนี่ยไอเที่ยวดูธรรมชาติเนี่ยของนานี้คืออะไร เพิ่งเข้าใจคำว่าโตมาแล้วเข้าใจคำว่าธรรมชาติจริงอะอยู่ที่มันเงียบๆสงบแล้วได้ยินแค่เสียงแบบคลื่นทะเลเสียงนกเสียงอะไรอะโหรู้สึกว่ามันตัดจากโลกนอกจริงๆอะ อยากรู้เมื่อกี้ที่ย้อนกลับไปเมื่อกี้พูดเรื่องตุ๊กตาที่บอกว่าตัวตนนานี้จริงๆที่บอกว่านานี้ชอบสีชมพูชอบตุ๊กตาเนี่ยไอตัวตนเหล่านี้คืออะไรตอนนี้ตุ๊กตาคืออะไร ชอบสีชมพูชอบสีชมพูจริงๆ ชอบจริงๆคือผมอะจริงๆถ้าถามเพื่อนผมตอบกับเพื่อนแต่เด็ก ว่าเป็นคนชอบสีชมพู ใช่เอาจริงๆอะเริ่มจากเราชอบสีลุ้งก่อน ชอบสีลุ้งชอบอะไรแล้วรู้สึกว่าไอ้สีม่วงสีชมพูแม่งทำไมเรารู้สึกแม่งแบบมันฟินอะ อิมแพกเราเลย หรือสีเขียวแบบ เขียวมิ้นท์ อะไรเงี้ยที่คือผมอยากทาเล็บมานานมากนะจนทุกวันนี้เขาฮิตแบบทาสีเล็บอะผมก็ยังไม่ได้ทาเลยใช่จริงๆผมอยากแบบเยอะมากทั้งเรื่องทรงผมเรื่องไลฟ์สไตล์การแต่งตัวคือด้วยเทรนด์ด้วยอะไรแบบมันต้องอะไรประมาณไหนแต่งตัวแต่ถ้าความฟีลลิ่งจริงอะฟีลลิ่งที่ตัวเองอยากเป็นจริงคือมันอีกแบบหนึ่งเลยคือภาพลักษณ์อีกแบบหนึ่งเลยอะไรเงี้ยมันมีหมดเลยทั้งเซอร์ทั้งแบบมันคือเรื่องของอารมณ์อะที่ผมอยากแต่งมันออกมาอะไรเงี้ยมาอธิบายมีตุ๊กตามีความชอบสีชมพูสกายจริงๆหรือเหมือนกับสิ่งที่เอ็กซ์เพรสออกมาไหม ชอบอ่านการ์ตูนมังงะ แบบคือจะซื้อสะสมมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วแบบตอนโตก็ยังกลับมาเรื่อยๆแบบ60-70 เล่มอ่ะ มีไหมที่แบบว่า อยู่ห้องแล้วแบบกระโดดขึ้นเตียงแล้วพูดคำว่าฉันจะเป็นจ้างโจรสลัดมีไหม มีบ้าง จริงป่ะ แต่ว่าหมายถึงว่าผ่านมาแบบ เด็ก มันต้องมีอ่ะ ดูแล้วของขึ้นอ่ะ คือเรื่องไหนที่สำหรับสกายนะอนิเมะเรื่องไหนที่สกายรู้สึกว่า กูคือตัวละครนี้ โอซาร่าซึบะสะ มีไหมที่ค้างเท้าอยู่นาน เอาจริง ตอนไปเตะบอลกูจะคิดทุกครั้งว่ากูไปดูโอซาร่าซึบะสะ มาพูดเรื่องการทำงานอีกรูปหนึ่งอีกแบบหนึ่งสกายแม่งเป็นคนที่ถ้าได้รู้สึกได้คือเป็นคนไลฟ์สไตล์ที่ใช้เงินน้อยอ่ะเป็นคนประหยัดจริงปะ ส่วนใหญ่ถ้าใช้อ่ะคือใช้ก้อนใหญ่ๆเลย จะแบบไม่ได้แบบยิบย่อยช้อปปิ้งไปแบบ ไม่มี ส่วนใหญ่จะแบบซื้อรถซื้อบ้านซื้อคอนโดอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ค่อย ซื้อเสื้อ ยิบย่อย วินเท แบ จ บ อะไร ซื้อ เงี้ ก ย ระเป๋าซื้ออะไรพวกนี้ไม่ค่อย มีบ้างแต่น้อยมาก ช้อปปิ้งน้อย ใช่ส่วนใหญ่จะแบบซื้อเสื้อวินเทจ เคยไหมซื้อเสื้อวินเทจเคยไหมมันมีแบบว่า เกือบเหมือนกันแต่แบบ ศิลปินที่เขาชวนไปที่ห้อง มีแต่แบบมันมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างจากคนในตึก ว่าเขาชวนไปที่ห้อง ใช่ แล้วหลอกขายเสื้อ ฟัน ไม่เคย แต่เคย ก็ไอ้นี่แหละที่บอกที่กระซิบบอก เฟกนิว จริงหรือไม่ครับ คุณนานี้คุณโดนมาร์คพาคินหลอกไปที่ห้อง แล้วขายเสื้อวินเทจร่วมแสน โอ้ไม่ถึงแสนแตก หลักหมื่น หลักหมื่นมันมีอันนึงอันนี้เล่าแล้วกันมีอันนึงเป็นหมวก ผมฮาร์ดผม จำได้ ชอบเลย ตอนแรกผมไปห้องพาคิดแล้วก็แบบชอบอ่ะอยากได้ แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ไงหาไงได้เดี๋ยวกูหาให้นี่ ก็ไปหาบอกให้รุ่นน้องหาเลยที่แบบว่ารู้จักกันบอก อยู่ ไปห มากองปุ๊บเอามาด้วยไม่บอกมาเนี่ยมาแล้วมึงบอกราคาตืด ร่วมหมื่นสรุปโดนไปกี่อย่างครับ โดนหมวก1 ใบ เสื้อ3 ตัว เสื้อ3 ตัว ในราคา เสื้อมันตอนนั้นเท่าไหร่20,000 ประมาณ 20,000 ก็ 20,000ประมาณ 20,000 รวมหมวกก็เป็นอีก10,000ก็เป็น30,000นิดๆแต่ว่าคือเสื้อไม่เท่าไหร่เสื้อก็แบบปล่อยไป แต่ว่าผมไปเข้ากลุ่มโคมฮาร์ดเลื่อน หมวกนี้ไม่เหมือนกูเลย ใหม่ปุ๊บ8,000 กว่าบาท แต่จ่ายมาร์กไป 11,000 หายไป3,000 ผมบอกว่ามึงซื้อถูกกูอีกนะ กูโดนมา 12,000 มีแบบเดียวกันเลย แต่อยากรู้ยังอยู่ในกรุ๊ปนั้นอยู่ไหม อยู่หลังจากนั้นผมดูแต่ในกลุ่มนั้นอีกตลอดไปเลย เดี๋ยวจบที่เรื่องนี้ก่อน เดี๋ยวมึงไปเป็นพ่อค้าถ้าไม่เป็นนักแสดงมึงเป็นพ่อค้าแน่ แต่2 คนเนี้ยถ้าไม่เป็นนักแสดงคิดว่าตอนเนี้ยมึงทำอะไรอยู่สกาย ผมว่าน่าจะอยากเป็นนักโบราณคดี เป็นแบบความฝันในวัยเด็ก ตอนเด็กแบบอ่านหนังสือเยอะแล้วอยากทำงานในยูเนสโกแบบภาพ เป้าหมายภาพเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ ภาพจำมันคือแบบได้แบบไปแบบสถานที่แล้วแบบไปขุด ไดโนเสาร์ ไปขุดหาสมบัติ สกายเป็นนักโบราณคดี จะเป็นยังไง ยันยูเนสโกนั่นนี้ มันอยากทำอะไรอาจจะเปิดร้านเสื้อผ้าหรือว่าอาจจะไปถ่ายราชการ
เลย ราชการ อ๋อ อาชีพอะไร อาชีพอะไร ราชการ ตำ อาจ ร จะ วจ เป็นนายอำเภอ เฮ้ย ในอำเภอในยุคไหน ยุคนี้ยุคปัจจุบันทำไมถึงคิดว่าตัวเองจะไปจบทางสายราชการ แต่จริงๆตัวเองไม่ได้ชอบเลยไงก็เลยรู้สึกว่าแต่มันคือสิ่งที่ตัวเองเรียนมาเฉย อ่า แต่ไม่ได้ชอบแต่เอาจริงๆถ้าชอบอาจจะแบบก็คือไม่พ้นการทำเสื้อผ้าหรือว่าเป็นศิลปินร้องเพลงแค่นั้นทางด้านงานอาร์ตแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย เขาเป็นหนุ่มติ๊กไงเขาต้องเป็นสายนั้นอยู่แล้ว นิดนึง อยากรู้อันนี้เป็นคำถามที่จริง ๆ แล้วอยากถามหลายคนมาก คือในชีวิตในช่วงเวลาของคนเราคนที่อยู่วงการบันเทิงเนี่ยมันจะมีขึ้นมีลงแล้วจนมาวันนี้เป็นสกายนานี้ คิดว่าตอนเนี้ยคือจุดสูงสุดของอาชีพเราในฐานะการแสดงเรียง ผมว่ามันตอบยากอะว่าแบบจุดสูงสุดคืออะไร เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจุดสูงสุดของเราคืออะไรอะไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพในวงการบันเทิงก็ได้อะผมว่ามันตอบยากมากเลยอะ ถ้าตั้งแต่ทำงานมาอันเนี้ยคือสำหรับผมคือรู้อยู่แล้วว่ามันไอจุดสูงสุดมันไปได้เรื่อยๆแหละที่เป็นอยู่ตอนนี้คือสูงสุดที่ผมเคยเป็นมาแล้วกลัวไหมกลัวกว่าความสูงที่อยู่ตรงนี้ไหม ผมว่าเรียกว่าเข้าใจแล้วกันที่ว่ายังไงวันหนึ่งมันก็ต้องลงอะพี่ เราไม่สามารถอยู่ค้ำฟ้าได้100%อะแบบยังไงมันไม่ลงช้าก็ไวเลย แต่มันอาจจะเรียกว่าเราพยายามทำให้มันอยู่ให้นานที่สุดหรือว่าให้มันลงได้ช้าที่สุดแล้วกัน สกายอ่ะ ผมไม่ได้รู้สึกกลัว เพราะรู้สึกว่าชื่อเสียงมันแบบไม่ได้แบบจีรังยั่งยืนอยู่แล้วอะ หลังจากนี้อีมินาสกายนานี้เราจะได้เห็นอะไรพิเศษจากสองคนนี้อีกบ้างไหม ก็มีซีรีส์ที่เล่นคู่กัน อีกเรื่องหนึ่งชื่ออูฮู เกี่ยวกับอะไรอ่ะ ก็เกี่ยวกับโชคชะตาที่พาคนสองคนมาเจอกัน ซึ่งของผมเล่นเป็นแบบเหมือนผู้อย่างรู้อะสัมผัสพลังงานได้ตามหาของที่หายไปได้นานี้เป็นคนเล่า เดี๋ยวไม่ได้พูด นั่นเป็นคนใช้เป็นคนเหมือนบอกไม่ถูกเอาที่มันเอาที่สกายเล่าเดี๋ยว เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน ยังไม่รู้เดี๋ยวบทตอนนี้มันยังไม่เริ่มวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากมึงมีอะไรที่แบบรู้สึกว่าอยากฝากผลงานกับแฟนๆบ้างไหม ครับก็ตอนนี้นะมีโปรเจกต์มูเตเลิฟนะครับแล้วก็มีโปรเจกต์อูนะครับก็สกายเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็ผลงานต่างๆก็เดี๋ยวรอติดตามครับพวกตามอีเวนต์หรือว่าแฟนมิตต่างๆแล้วกันใช่ครับก็ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แฟนมิตรต่างประเทศเรื่อยๆ โอเคครับ ทุกคนครับและนี่คือสกายนานี้ครับวันนี้ขอบคุณสกายขอบคุณนานี้มาก ครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมล้นฟีดของพวกเรามาตลอดทั้งซีซั่นนะครับขอบคุณมาร์คขอบคุณคุณเตตะวัน ครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับคือซีซั่นนี้เราได้คุยกับแขกรับเชิญมากมาย เยอะมาก ขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนที่มาเรียกว่ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิด มาให้ข้อคิดกับทั้งเราเฟยมาร์คเตทีมงานแล้วก็คนดูทุกคน ครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอด แล้วขอบคุณฟีดแบ็กที่เราเห็นทั้งโซเชียลมีเดียทุกช่องทางต่างๆนะครับเฟยเตมาร์คและทีมงานล้นฟีดขอบคุณทุกคนมากเจอกันกับล้นฟีดครับ สวัสดีครับ นะครับ Thank you.